คนโง่ คนฉลาด คนเจ้าปัญญา ตอนที่3ว่าด้วยโลกสัมพันธ์ คนโง่หลงโลกจึงโศกไม่รู้ส่างกับการทนแบกภาระอันไร้สาระและหนักอึ้ง คนฉลาดหนีโลกจึงมีภาระน้อยแต่เหนื่อยยากกับการหนีที่ไม่รู้จบ คนเจ้าปัญญาบริหารโลกจึงสนุกสนานกับการเขี่ยโลกเล่นอย่างเป็นอิสระ ว่าด้วยกรงชีวิต คนโง่หลงชาติตระกูลจึงใส่กรอบตัวเองให้คับแคบไม่ได้อรรถรสแห่งโลกกว้างที่ใหญ่กว่าตระกูล คนฉลาดหลงความรู้จึงวนเวียนอยู่กับหลักการและความคิดแห่งสมัยไม่ได้ลิ้มรสแห่งสัจจะณอนันตการ คนเจ้าปัญญาหลงสภาวะจึงได้สัมผัสสัจจะแท้ที่ยิ่งขึ้นโดยลำดับและดูดซับคุณค่าทุกระดับวิวัฒนาการอย่างเต็มเปี่ยม ว่าด้วยการขจัดทุกข์ คนโง่พอเจอกับความทุกข์ก็กระโดดเข้าหาอบายมุขจึงยิ่งหายนะ คนฉลาดพอเจอทุกข์ก็โดดเข้าหามิตรที่ดีจึงพอผ่อนคลายทุกข์ได้บ้างแต่ก็ใช้มิตรเปลืองมาก คนเจ้าปัญญาพอเจอทุกข์ก็โดดเข้าหาความบริสุทธิ์จึงหลุดพ้น ว่าด้วยการบริหารชีวิต คนโง่ดิ้นรนเพื่อการดำรงอยู่จึงอยู่ต่อไปแม้โง่งมและตรมทุกข์ คนฉลาดดิ้นรนเพื่อการพัฒนาจึงมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าโดยลำดับ คนเจ้าปัญญาดิ้นรนเพื่อความเป็นอิสระเหนือธรรมชาติจึงหลุดพ้นโดยลำดับ ว่าด้วยสำนึกในส่วนรวม คนโง่คิดแต่เรื่องส่วนตัวทำอะไรก็เพื่อตนเองแม้อาจทำให้คนอื่นเสียหายจึงเป็นที่รังเกียจสังคมไม่ต้องการ คนฉลาดคิดแต่เรื่องส่วนรวมทำอะไรก็เพื่อส่วนรวมแม้อาจทำให้ตนเสียหายสังคมต่างต้องการแต่ตนไม่อาจตั้งอยู่ได้ คนเจ้าปัญญาคิดแต่เรื่องคุณธรรมทำอะไรก็เพื่อประโยชน์สุขทุกฝ่ายในทุกกาลเวลาจึงเป็นที่ต้องการของทุกฝ่ายในขณะที่เขาอาจจะไม่ต้องการใครเลย ว่าด้วยค่าของคน คนโง่ประเมินค่าจากใบปริญญาจึงรู้จักแต่ตรายี่ห้อปฏิชีวิต คนฉลาดประเมินค่าคนจากความสามารถจึงรู้จักคุณภาพของชีวิต คนเจ้าปัญญาประเมินคุณค่าของคนจากความเอื้อประโยชน์จึงรู้จักประโยชน์แท้จริงของชีวิต ว่าด้วยความสำเร็จ คนโง่รอให้ความสำเร็จมาหาอาจต้องรอหลายชาติกว่าจะพบสักครั้ง คนฉลาดเดินไปหาความสำเร็จจึงอาจมีโอกาสพบบ้างแม้เหนื่อยยาก คนเจ้าปัญญาปักหลักสร้างความสำเร็จหากสร้างเป็นย่อมสำเร็จแน่ๆและเหนื่อยน้อยกว่า วิวัฒนาการทางปัญญาเมื่อทราบลักษณะพฤติกรรมของคนโง่ คนฉลาดและคนเจ้าปัญญาแล้วจงประเมินดูว่าเราอยู่ในจำพวกไหนทำเครื่องหมายไว้แล้วนับจำนวนรวมแต่ละประเภทแล้วหาอัตราส่วนระหว่างพฤติกรรมความโง่พฤติกรรมความฉลาดและพฤติกรรมแห่งความเจ้าปัญญาที่มีอยู่ในตนจากนั้น
จงตั้งใจลดความโง่ เพิ่มความฉลาด และพัฒนาสู่ความเจ้าปัญญาให้ยิ่งขึ้นไป แล้วประเมินใหม่ซ้ำๆเรื่อยๆภายใน1 ปีควรขจัดความโง่ให้สิ้นไปไม่เหลือซากแล้วจะพบว่าชีวิตนี้มีคุณค่ามากขึ้นโดยลำดับ